เยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นไม่มีบาปจึงสามารถแบกความบาปมนุษย์ได้ใส่ข้าบาปมนุษย์ทุกคนไม่เว้นสักคนมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้นะครับเขาไม่ใช่ไปนรกเพราะความบาปของเขาแค่พวกเขานะครับมีแต่สองกรณีนั้นเขาฟังข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์แล้วปฏิเสธหรือเขาฟังแล้วไม่เชื่อจึงเขานะครับไปนรกที่สำคัญที่สุดของคริสเตียนคืออะไร 히브리서 5장 12절 13절에 14절까지 이렇게 되어 있습니다. 한번 여러분 큰 소리로 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านฮีบรูด้วยกันนะครับบทที่5นะครับ 히브리서 5장 12절부터 14절까지 ฮีบรูบทที่5ข้อที่12 5장 12절부터 제가 읽어보세요. 네. 아까 เราจะอ่านด้วยกันนะครับฮีบรูบทที่5ข้อที่12มีไหมครับครับน่าจะมองไม่เห็นมั้งนะครับครับเดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันนะครับฮีบรูบทที่5ข้อที่12 1 2 3ถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้าท่านต้องการหนำนมไม่ใช่อาหารแข็งเพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรมเพราะเขายังเป็นทารกอยู่อาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่สำหรับคนที่ฝึกฝนจนมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้แล้ว네 14절까지 읽었습니다. 예, 자 네. 오늘 여기 젖 먹는 어린아이 데려오신 엄마 여기 있어요? 손 들어보세요. มีใครพาทารกที่ยังกินน้ำนมอยู่บ้างไหมครับในที่นี่ 네, 저기 어머니 계시네. 예. มีคุณแม่อยู่นี่ 네, 우리 젖 먹을 때 우리 아이들 참 예쁘고 귀엽죠? ตอนที่ลูกของเรากินนมของแม่ก็แม่ก็มองเขาว่าน่ารักมากนะครับ 그렇지만 앞으로 1, 2년 젖 먹다가는 애들이 이제 이유식을 먹고 แต่ว่าอีก2 ปีหน้าเขาก็เริ่มกินข้าวกัน 이빨이 나고 แล้วก็เขาก็เริ่มมีฟัน 이제 어른들이 먹는 음식을 조금씩 먹기 시작하죠. แล้วก็เริ่มกินอาหารแข็งของผู้ใหญ่ 그래서 3년, 4년 되면 더 이상 젖을 먹지 않습니다. 네. 3년, 4년 되면 더 이상 젖을 먹지 않습니다. อีก3-4 ปีหน้าเขาไม่กิน뭐를 안 먹는다고요? 젖을 먹지 않죠. ไม่กินน้ำนมอีกต่อไป 왜 그렇습니까? ทำไมล่ะครับ 아이들이 자랐기 때문이죠. เพราะว่าเขาโตขึ้นแล้วนะครับ 그런데 기독교는 어떻습니까? แต่ว่าคริสเตียนเป็นยังไงบ้างครับ 아이들은 저렇게 젖을 안 먹을 뿐만 아니라 이제는 어른이 되어서 밥을 먹습니다. หลังจากเราผ่านช่วงวัยทารกแล้วงั้นเราก็เริ่มกินข้าวกัน 10달, 17살, 10살 되면 라면도 끓여 먹습니다. ก็ถ้าอายุ10 ขวบแล้วนะครับเขาต้มมาม่ากินเองได้เลย 15살, 16살쯤 되면은 태국 요리도 해 먹을 겁니다. ถ้าอายุ15แล้วน่าจะกินข้าวผัดกินไข่เจียวเองได้มั้งนะค 그래서 รับ 여기는 단단한 고기라고 얘기했는데 แต่สำหรับพระคัมภีร์บอกว่ามีเนื้อนะครับเนื้อ 이건 다른 말로 해서 อาหารแข็ง 설교만 듣고 아멘만 하는 것이 아니라 ไม่ใช่เราฟังแต่คำเทศนาและตอบว่าเอเมนนะครับ 여러분이 직접 성경을 읽으면서 말씀을 듣고 은혜를 받는다는 거예요. ไม่อาหารแข็งก็คือเราอ่านพระคัมภีร์เองและได้รับพระพรเองได้เข้าใจเองอันนี้เรียกว่าอาหารแข็ง 야, 주일날 교회 가서 설교 한 번 듣고 그거 가지고 일주일 사는 것이 아니라 เราไม่ใช่ฟังแต่คำเทศนาในวันอาทิตย์แค่อาทิตย์ละครั้งเดียว 야, 지금은 설교 들으려면 유튜브에서 하루에 100개도 들을 수 있습니다. ถ้าเราอยากจะฟังเทศนานะครับสมัยนี้เราฟังได้วันละ100เทศนาด้วย ก็มี YouTube นะครับ 여러분 태국에도 유명한 유튜브 설교자들이 많이 있을 거예요. มันน่าจะมีนักเทศน์ดังๆที่ประเทศไทยด้วย 예. 그러나 여러분 나무 얘기만 듣지 말고 แต่ว่าไม่ต้องฟังพระคำของพระเจ้าข้างนอก 하나님은 나무의 설교 듣고 살아라 그러지 않았어요. พระเจ้าไม่ใช่บอกว่าคุณต้องฟังคำเทศนาของอาจารย์ใคร 초대교회인들은 사도들이 가르침을 받았다고 그랬습니다. แต่ว่าพี่น้องที่อยู่ในกิจการอัครธรรมทูตเขาได้เรียนจากอัครทูต 사도들이 가르침을 우리가 어디서 구합니까? คำสอนอัครทูตอยู่ตรงไหนครับ 유튜브도 없고 뭐 녹음된 것도 없어요. ช่วงนั้นไม่มี YouTube ด้วย 그들이 쓴 책이 여기 있습니다. แต่ว่าหนังสือที่อัครทูตเขียนมานะครับอยู่นี่เอง 예, 이거 사도들이 쓴 책 아닙니까? อันนี้เป็นหนังสือของอัครทูตหรือเปล่าครับ 그리고 앞에 있는 네 권 복음서는 11사도가 예수님과 함께 3년 동안 살고 먹고 했던 사람들이 그대로 예수님의 말씀과 하시는 일을 그대로 기록해 놨잖아요. แล้วก็หนังสือพระกิตติคุณตั้งแต่มาธิวถึงยอห์นนะครับก็นี่เป็น
สักขีพยานของพระเยซูที่อยู่ด้วย3 ปีครึ่งนะครับเขาเขียนมาเอง 우리가 하나님을 어떻게 알 수 있습니까? เรารู้จักพระเจ้าได้ยังไง 이 세상 사람들이 다 하나님을 알고 싶어 합니다. มนุษย์ทุกคนนะครับอยากจะรู้จักพระเจ้า 그래서 온갖 종교가 있습니다. แล้วก็ได้มีศาสนาหลายประเภทมาก 불교의 석가모니 같은 사람은 자기가 하나님이라고 그러지 않았습니다. ก็สำหรับศาสนาพุทธนะครับพระพุทธเจ้านะครับเขาไม่แนะนำว่าเขาเป็นพระเจ้าเองนะครับ 사람들이 그를 하나님처럼 갖다 이렇게 만들어 놓고 사람들이 복달라고 비는 거예요. แต่คนเองนะครับสร้างรูปปั้นของพระพุทธเจ้า และเขาก็ไหว้กันเอง 석가모니는 그렇게 가르치지 않았습니다. แต่พระพุทธเจ้านะครับเขาไม่ใช่ทำแบบนั้น 자기가 하나님이라고 그러지도 않았어요. เขาไม่ใช่บอกตัวเองว่าตัวเองเป็นพระเจ้าด้วย 오직 예수님만 하나님의 아들이라고 그랬습니다. พระเยซูเท่านั้นเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา 오직 예수님만 죄가 없으신 분입니다. พระเยซูคริสต์เท่านั้นไม่มีบาป 예수님만 죄가 없으시기 때문에 우리 죄인들이 죄를 대신 짊어지셨습니다. พระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นไม่มีบาปจึงสามารถแบกความบาปมนุษย์ได้ 그 증거로서 하나님께서 예수님만 부활시키셨습니다. หลักฐานอยู่ตรงไหนหลักฐานอยู่นี่พระเจ้าผู้เดียวให้พระเยซูคริสต์พื้นจากความตาย 바로 예수님께서 우리 죄를 위하여 대신 죽으셨기 때문에 เพราะว่าพระเยซูคริสต์ตายต่อบาปมนุษย์แทนเรา 우리는 우리 죄 때문에 저주를 받을 필요가 없습니다. จึงเราไม่ต้องจ่ายค่าสาปแช่งของตัวเอง 죄 없는 분이 내 밥값을 다 냈다니까. 돈 있는 분이 나는 돈이 없는데 내 밥값 다 냈다니까요. แม้ว่าเราไม่มีความสามารถแต่คนที่มีความสามารถเคลียร์ให้เรา 내가 밥값을 또 낼 필요가 없겠죠? เราไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าราคาอีกต่อไป 죄의 값은 사망입니다. ค่าบาปคือความตาย 내 죄뿐만 아니라 모든 인류의 죄를 위하여 죄 없는 예수님께서 다 지불하셨어요. พระเยซูคริสต์ที่บริสุทธิ์พระเยซูคริสต์ที่ไม่มีบาปเขาจ่ายค่าบาปมนุษย์ทุกคนไม่เว้นสักคน 이 세상 사람들은 자기 죄 때문에 정죄를 받고 심판을 받고 지옥 가는 것이 아닙니다. มนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้นะครับเขาไม่ใช่ไปนรกเพราะความบาปของเขา 갈 필요가 없도록 예수께서 이 값을 다 지불하시고 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻다고 하신 기쁜 소식을 듣지 못했고 믿지 않기 때문에 지옥 가는 것입니다. แค่พวกเขานะครับมีแต่สองกรณีนั้นเขาฟังข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์แล้วปฏิเสธ หรือเขาฟังแล้วไม่เชื่อจึงเขานะครับไปนรก 예, 그들은 사도들이 가르침을 받았다고 되어 있어요. ก็สำหรับพี่น้องคริสเตียนยุคแรกนะครับเขาเรียนคำสอนอัครทู 물론 ต 목사들도 성경 가지고 설교하겠죠. 네. 목사들도 성경 가지고 설교하죠. เสียพิบันก็เทศนาตามพระคัมภีร์ 그러나 맨날 남이 설교해 준 것만 먹으면 어린아기입니다. แต่ว่าแต่ละคนนะครับมีใครย่อยพระคำมาให้ฟังแล้วเขาเนี่ยกินแต่น้ำนมตลอดไป 젖먹이는 아직 이빨이 발달되지 못하고 요리를 할 줄 모르고 어리기 때문에 엄마가 대신 먹어가지고 엄마가 소화시켜서 엄마 젖을 그냥 입으로 빨아서 먹고 삽니다. ก็เลยเสียพิบันนะครับเขียวนำนมแล้วก็ให้พี่น้องคริสเตียนกิน 여러분도 어렸을 땐 그랬죠. ใช่ตอนที่เด็กเนี่ยเราก็กินแบบนี้มา 그러나 자라면은 그럴 필요가 없는 것입니다. แต่หลังจากโตขึ้นแล้วนะครับไม่จำเป็น 우리 영적도 마찬가지란 말이죠. เรื่องโลกไฟวิญญาณก็เช่นกัน 여러분을 복음을 듣고 깨달았다면 พี่น้องเข้าใจข่าวประเสริฐของ 이제 พระเย 여러분 ซูคริสต์ 정말 แล้ว 성경을 읽으면서 성령님이 도우심으로 말미암아 여러분도 성경을 이해할 수가 있어요. งั้นคุณก็สามารถอ่านแล้วเข้าใจได้ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา 물론 저도 평생 성경을 읽어서 다 이해하지 못하는 게 많이 있지만 ก็แม้ว่าผมก็เป็นเสียพิบาลแต่อ่านพระคัมภีร์แต่มีบางส่วนที่ผมก็ไม่เข้าใจด้วยเช่นกัน 그리고 여기 아는 것 여기 내가 성경 적힌 대로 그대로 살지 못하는 것도 많이 있지만 แล้วก็มีหลายพระคัมภีร์หลายข้อที่ผมปฏิบัติตามอย่างไม่ได้ก็มี 우리가 성경을 읽으면서 성령님의 도움을 받아서 성경을 읽고 기도한다면 하나님께서 우리에게 필요한 것을 잘 가르쳐 주십니다. แต่ถ้าเราได้รับการทรงนำพระวิญญาณที่อยู่ข้างในเรานะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็แนะนำเข้าไปความเข้าใจที่ถูกต้อง 그래서 우리는 이 성경을 통해서 사도들이 예수님에 대해서 하신 모든 말씀을 믿을 수가 있습니다. จึงเราสามารถเชื่อเรื่องเราของพระเยซูคริสต์ได้ผ่านทาง
ต้น 예수님은 ไม้ของอัครทูต 예수님은 나를 본 사람은 아버지를 보았다 그랬습니다. พระเยซูคริสต์บอกว่ามีใครที่มองเห็นผม อิสรา เขา เอล เองก็เห็นพระเจ้าด้วยเช่นกัน 이 세상에 하나님을 본 사람이 없습니다. ในโลกนี้นะครับไม่มีคนที่เห็นพระเจ้า 근데 โดยตรง 하나님이 아들이 예수가 이 땅에 오셔서 말씀이 육신이 되셨습니다. แต่ว่าพระเจ้าได้สวมร่างกายของมนุษย์และลงมาที่บนโลกนี้เรียกว่าพระเยซูคริสต์ 그 예수님이 말씀하시기를 나를 본 사람은 아버지를 보았다. แต่พระเยซูคริสต์บอกว่ามีใครที่มองเห็นผมเขาก็มองเห็นพระเจ้าด้วยเช่นกัน 바로 이 열한 사도는 예수님을 보았을 뿐만 아니라 3년 반 동안 경험했던 사람입니다. แต่อัครทูต12 คนนั้นนะครับได้ประสบการณ์เรื่องพระเยซูคริสต์ 그들이 보고 들었던 것을 마태, 마가, 누가, 요한복음이 잘 기록하고 있습니다. มาทิวมาระโกลูกาโยฮายอนนะครับสิ่งที่พวกเขาเห็นมาได้ฝังมาได้ประสบการณ์มาจากพระเจ้าโดยตรงนะครับเขาเขียนมาเป็นหนังสือพระกิตติคุณ 우리 สีแดง 거듭난 그리스도인들은 성령의 도움을 심을 받아 이 성경을 묵상하고 읽음으로 말미암아 하나님을 예수님처럼 예수의 제자처럼 정확히 알 수 있습니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับเราก็รู้จักพระเยซูคริสต์โดยตรง 하나님이 어떤 분이시며 พระเจ้าเป็นใคร 하나님은 어떻게 행동하시며 พระเจ้าปฏิบัติตามยังไง 하나님은 무엇을 좋아하시고 พระเจ้าชอบอะไร 무엇을 싫어하시고 พระเจ้าไม่ชอบอะไร 어떻게 하나님께 기도해야 하고 เราอธิษฐานยังไงกับพระเจ้า 어떤 것을 또한 기도하고 เราอธิษฐานเรื่องอะไรดี 지금 성령님의 인도를 받아 말씀과 성령의 인도를 받아 내가 하루하루 어떻게 살아야 될지 성령께서 가르쳐 주십니다. สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแนะนำให้เรารู้ว่าเราควรจะเดินยังไงในแต่ละวัน 그래서 우리는 이 말씀을 잘 알아야 되겠습니다. จึงเราควรจะรู้จักพระคำของพระเจ้า 그래서 이 성경은 이 사도행전 아니요 히브리서 6장 1, 2절 다시 읽겠습니다. เราจะอ่านฮีบรูบทที่6นะครับ 뭐라고 그랬습니까? 우리가 너희들이 이제 예수 믿은 지 오래됐으니까 젖을 먹을 때가 아니라 고기 먹을 때가 되었는데 아직도 어린아이냐 이렇게 말했죠. คุณเชื่อพระเจ้ามานานแล้ว คุณทำไมกินแต่น้ำนมอยู่ ถึงเวลากินอาหารแข็งแล้วนะ กินเนื้อแล้วนะ 어린아이는 뭐냐면은 이 6가지 기본을도 제대로 모르는 사람을 말합니다. สำหรับเด็กนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเด็ก คนที่ยังไม่เข้าใจบทที่ 6 นี้ 지금 우리가 공부하려고 하는 이 6가지 예수님이 가르침 6가지를 우리가 잘 안다면 우리는 더 이상 젖을 먹을 필요가 없습니다. ถ้าเรารู้จักเบื้องต้นของ6 ข้อที่วันนี้เราแบ่งปันอยู่นะครับ 그래서 แล้วเราไม่จำเป็นต้องกินน้ำนมอีกต่อไป 이것은 기초이기 때문에 이 건물의 기초와 같습니다. นี่เป็นเบื้องต้นก็เลยบอกได้ว่านี่เป็นเสาหลักเสาหลักของกันอาคารนะครับ 여기는 기초 3층밖에 안 되는데 이 건물은 3층밖에 되지 않습니다. สำหรับอาคารนี้นะครับมี3 ชั้น 그러나 우리 저기 파타야 보니까 뭐 고층 건물 많이 있죠. แต่ว่าเมื่อเราไปที่พัทยานะครับมีอาคารชั้น10 ชั้นก็มีเยอะ 그래서 นะครับ 튼튼하고 높은 큰 건물을 짓기 위해서는 어떻게 합니까? ถ้าเราอยากจะสร้างอาคารที่สูงและมั่นคงต้องทำยังไงครับ 땅을 깊이 파고 기초를 튼튼히 놔야 됩니다. เราต้องเจาะรูลึกๆแล้วก็สร้างเสาที่มั่นคง 여기도 마찬가지입니다. 이 건물도 마찬가지입니다. ก็อาคารนี้ก็เช่นกันนะครับ 이 바닷가에 좋은 땅에다가 이렇게 넓게 기초를 튼튼하게 파고 여기 이렇게 2층, 3층짜리 집을 지었습니다. 목사님 10분 남았다고 합니다. 네? 네, 앞으로 시간이 10분 정도 남았다고. 그래? 네. 아유, 큰일 났네. 네. 서로밖에 안 되는데. เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างอาคารที่มั่นคงนะครับงั้นเราก็ต้องสร้างเบื้องต้นก่อนให้มั่นคงนะครับ 그래서 우리는 이 기초를 잘 덮어야 되겠죠. ก็เลยเราก็ต้องเข้าใจเรื่องเบื้องต้นนะครับ 6장 1절 보십시오. อ่านบทที่ 1 ข้อที่ 1นะครับอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3เพราะฉะนั้นขอให้เราพันหลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ โดยไม่วางลากฐาน3อีก คือเรื่องการกลับใจจากกรรมพระเพลิดที่นำไปสู่ความตาย และเรื่องความเชื่อในพระเจ้า และคำสอนเรื่องพิธีล้างชำระต่างๆ การวางมือการเป็นผืนจากความตาย และการลงโทษชั่วนิรันดร์เอเมน 자, 우리 그 그림 เด็ด 그 6개 교리 동그라미 2개. เด็ดขอช่วยรูปต่อไปนะครับ ที่มีองค์กลมนะครับมีแต่3아직 준비가 안 됐나 봅니다. 안 된대. 네네. 그 파일이 있었는데 파일을 못 찾았다고. 오케이.
네네. 여러분, 우리 6가지 교리가 첫 번째, 죽은 자의 행실, 죽은 행실에서 회개함과 하나님께 대한 믿음입니다. หลักเบื้องต้นของการคริสเตียนนะครับ มี6ข้อนี้ที่เราเพิ่งอ่าน 우리가 어떻게 구원받죠? เราได้รับความรอดยังไงครับ 예, 우리의 행실로, 우리 선한 행동으로 하나님 앞에 만점 맞아서 구원받은 사람은 아무도 없습니다. ไม่มีมนุษย์ใดที่ได้รับความรอดโดยการทำดีของเขา 그래서 선한 행위로 하나님을 알려고 하는 모든 종교적인 노력을 포기해야 됩니다. เพราะฉะนั้นเราควรจะยกเลิกแบบการกระทำแบบศาสนา ศาสนาตั้งใจทำบางอย่างเพื่อพระเจ้าพอใจอภัยเรานะครับ 하나님이 율법을 주셨는데 율법을 다 지켜서 선하다고 인정받고 복을 받을 사람은 아무도 없습니다. คือมีคนที่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติเดิมทั้งหมดแล้วได้รับความรอดก็ไม่มีด้วยเช่นกัน 그러니까 율법이 잘못됐다는 것이 아니라 하나님 말씀일지라도 그걸 다 지켜서 선한 행위로 구원을 받을 수는 없다는 것이죠. ไม่ใช่ธรรมบัญญัติเดิมผิดนะครับ แต่ว่าความตั้งใจที่รักษาธรรมบัญญัติเดิมไม่สามารถทำให้เราถึงความรอดได้ 그래서 이걸 가리켜 죽은 행실이라고 그랬어요. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์นี้นะครับจะเรียกว่านี่เป็นการกระทำที่นำไปสู่ความตาย 그래서 그런 죽은 행실에서 돌이켜서 우리 주 예수 그리스도를 믿는 것입니다. เพราะฉะนั้นเรากลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย เพื่อให้เราเชื่อสิ่งที่พระเยซูสำเร็จมาให้เรา 예수 그리스도의 십자가의 죽음과 부활의 그 복음을 듣고 그것을 믿음으로 우리는 구원받습니다. เราได้รับความรอดเมื่อเราเชื่อข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ที่ตายต่อบาปเราพื้นจากความตาย 여러분 죽은 행실에서 회개하고 전부 예수를 구원자로 믿습니까? พี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี่เชื่อว่าเชื่อการกระทำของพระเยซูคริสต์มากกว่าการกระทำของตัวเองใช่ไหมครับ 믿습니까? เชื่อไหมครับงงไหมครับเดี๋ยว한 번 더 말씀해 주시면 좋을 것 같습니다. 아니 죽은 행실에서 회개하고 예수를 구원자로 믿냐고. พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่กลับใจใหม่จากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายไหมครับ 자, 그래서 이 6가지 교리 중에서 2가지 여러분 이거 다 믿었지 않습니까? พี่น้องที่อยู่ที่นี่ตอนนี้เราได้ยินหลักข้อเชื่อ6ข้อแต่ฟัง2ข้อแล้วนะครับ 자, 이 6개 중에서 마지막 5번째, 6번째가 뭡니까? ข้อสุดท้ายคืออะไรครับเบื้องต้นของคริสเตียน 죽은 자의 부활과 영원한 심판입니다. การ 잠시만요. 죽은 자의 부활과 영원한 심판. คำสอนการเป็นขึ้นมาจากความตายและการลงโทษชั่วนิรันดร์อันนี้เป็นข้อสุดท้ายในเบื้องต้นของคริสเตียน 이번이 세 번째, 죽은 자의 부활을 믿습니까? ทุกคนเชื่อว่าการผืนจากความตายไหมครับ 믿죠? 예, 여러분, 내가 만일 예수를 주로 시인하며 네. 로마서 10, 단어가 그 한국어랑 약간 용어가 달라서 죽은 자의 부활과 영원한 심판. การเป็นขึ้นจากความตายและการลงโทษชั่วนิรันดร์ 여러분 어떻게 예수 믿습니까? 어떻게 구원받았습니까? พี่น้องแต่ละคนนะครับจะได้รับความรอดยังไงครับ 내가 만일 예수를 주로 시인하며 มีใครที่เชื่อในใจว่า 하나님께서 죽은 자 가운데서 그를 살리신 것을 믿으면 구원을 얻으리니 พระเยซูผืนขึ้นจากความตาย 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 신하여 구원에 이르느니라. ถ้าเราเชื่อในใจว่าพระเยซูคริสต์ผืนขึ้นจากความตาย 예수의 십자가의 죽음과 그의 부활을 믿음으로 나는 구원받았습니다. เรานะครับได้รับความรอดเพราะเราเชื่อในใจว่าพระเยซูตายและผืนขึ้นจากความตายเราต้องเชื่อ2เรื่องนี้ 죽은 행실에서 돌이켜서 예수를 믿을 뿐만 아니라 เพราะฉะนั้นเรากลับใจใหม่จากการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย 그가 내 죄값을 지불하시고 십자가에 죽으시고 지옥 가셨다가 죄값을 다 지불하시고 부활하셨다는 그것을 믿음으로 เพื่อเราเชื่อว่าพระเยซูผืนจากความตายเพื่อให้เรามีชีวิตใหม่นี้ 우리는 구원받았습니다. แล้วเราจะได้รับความรอด 그리고 우리도 예수님과 똑같이 우리도 마지막 날에 부활할 것입니다. แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเราเองก็ผืนจากความตายเหมือนพระเยซูเช่นกันในวันสุดท้าย 예수 믿고 죽은 사람이나 안 믿고 죽은 사람이나 마지막 날에 전부 부활해서 그들은 하나님 앞에 심판을 받게 되는 것입니다. ท่านคนที่เชื่อพระเยซูหรือไม่เชื่อพระเยซูก็ตามเขานะครับผืนขึ้นจากความตายและเขามีการพิพากษานิรันดร์นะครับ 요한계시록 20장에 기록된 것처럼 그 생명책에 이름이 없는 사람은
불못에 던져질 것이고 อย่างที่วิวรณ์เขียนไว้นะครับ มีใครที่ยังไม่มีชื่อในหนังสือชีวิตนะครับ เขาก็ลงไปที่ไฟ ลงไปเบื้องไฟ 생명책에 거듭나서 여러분이 생명책에 하나님이 어린 양의 생명책에 이름이 기록된 저와 여러분들은 모두 그리스도의 심판대 앞에 서게 될 것입니다. แต่คนที่มีชื่อในหนังสือแห่งชีวิตนั้นนะครับ เราก็เอ่อยืนอยู่หน้าพระบัลลังก์ของพระเยซูคริสต์ในวันสุดท้าย 그때는 우리가 이 땅에 사는 동안에 어떻게 살았는지 그 선한 삶에 대해서 상을 받는다고 되어 있습니다. งั้นช่วงนั้นนะครับ เราก็ถูกพิพากษาจากพระเยซูคริสต์ว่า เมื่อเราที่เป็นคริสเตียนที่บนโลกนี้เราใช้ชีวิตยังไง พระองค์จะให้รางวัล 자, 이 6가지 교리 중에서 지금 제가 4가지를 얘기했습니다. ตอนนี้นะครับผมนะครับอธิบายทั้งเมื่อกี้มี6ข้อ แต่ว่าตอนนี้อธิบาย2ข้อแรกกับ2ข้อหลังนะครับ 이제 나머지 교리는 딱 2개입니다. งั้นจะเหลือแต่แค่เหลือ2ข้อที่อยู่ตรงกลาง 침례와 안수가 있습니다. แล้วก็เหลือแต่บัพติศมากับพิธีล้างบาปนะครับ 침례는 뭡니까? 우리가 복음을 전할 때 구원받은 사람을 우리가 침례를 좀 베푸는 거죠. รับบัพติศมาคือไม่ความว่าก็อย่างที่เรากำลังทำพิธีบัพติศมาในหนามกัน 안수는 뭡니까? งั้นการวางมือคืออะไรครับในข้อพระคัมภีร์นี้ 안수는 여러 가지가 있겠지만 가장 중요한 안수는 วางมือนะครับมีหลายประเภทมาก แต่ว่า ครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ 사도행전 13장에 바울과 바나바를 안수하여 선교사로 파송했듯이 우리가 다 훈련받은 사람을 다른 곳으로 독립되게 내보낼 때 안수하는 것입니다. อย่างที่กิจกรรมบทที่13บอกไว้นะครับ เมื่อการวางมือนะครับ เราแต่งตั้งคนเพื่อคนนั้นนะครับสามารถออกไปรับใช้ได้อย่างเรา 우리 김민성 목사님은 제 밑에서 10년 동안 한국에서 태국 교회를 개척했습니다. อาจารย์สันเสริญนะครับเขาก็อยู่ในการดูแลของผมรับใช้มา4 กว่าปี 그래서 ที่เกาหลี 코로나 이전에 그 한국에 있는 오산 교회를 내두고 태국으로 파송할 때 제가 안수해서 파송했습니다. ก็เลยก่อนไปอาจารย์สันเสริญก่อนไปประเทศไทยนะครับ ผมก็วางมือให้อาจารย์สันเสริญเพื่อไปประเทศไทยด้วย 태국에서 전도하고 교회를 개척하고 여러분 돌보는 일은 이제 제 책임이 아닙니다. ผมไม่สามารถจะออกไปประกาศสอนพระคัมภีร์ให้พี่น้องที่อยู่ประเทศไทยได้ 우리 김민선 목사가 모든 걸 알아서 하는 겁니다. แต่ว่าอาจารย์สันเสริญนั้นนะครับ ดูแลการรับดูแลและออกไปทำปฏิบัติตามทุกอย่างนะครับ ก็อาจารย์สันเสริญทำอยู่ 침례와 안수는 이런 것 같습니다. เพราะฉะนั้นบัพติศมาภาษาไทยเขาแปลว่าการหลังบาปต่างๆนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่การหลังบาปอันนี้ต้องแปลว่าบัพติศมาต่างๆนะครับ และการวางมือนะครับ 침례는 불신자에게 복음을 전해서 그들이 예수를 영접하면 침례를 베푸는 것입니다. เพราะฉะนั้นมีใครที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว เราสามารถให้เขารับบัพติศมาในน้ 이거는 아기를 낳는 것과 같습니다. ำอันนี้เหมือนคลอดลูกเลยนะครับ 드디어 여러분이 결혼해서 아이를 낳은 겁니다. เราก็แต่งงานแล้วคลอดลูก 안수는 무엇입니까? งั้นการวางมือแปลว่าอย่างไร 이 아이들을 잘 기르고 훈련해서 나이 20살이 넘으면은 짝을 만나서 결혼해서 출가시키는 것입니다. เราหลังจากคลอดลูกแล้วนะครับ เราให้เขาฝึกอบรมแต่ละเรื่องจนเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ใช่ไหมครับ 이제 가족을 이루고 부부가 되는 것입니다. เพื่อให้เขาก็สร้างครอบครัวใหม่ของเขานะครับแล้วก็ให้เขาไป 내가 더 이상 훈련하고 가르치고 할 일이 별로 없습니다. ผมก็ไม่มีอะไรที่ฝึกอบรมให้เขาอีกต่อไปด้วย 그러니까 우리가 죽은 에서에서 회개함으로 말미암고 하나님을 믿음으로 우리는 거듭났습니다. เพราะฉะนั้นเรานะครับกลับใจใหม่จากการประพฤตินำไปสู่ความตายแล้วได้รับความเกิดใหม่ 마지막 날에 우리는 죽어서 우리는 몸의 부활과 영원한 심판을 믿습니다. แล้วก็วันสุดท้ายหลักขอเชื่อคริสเตียนสุดท้ายนี้นะครับ ก็มีพิพากษานิรันดร์ 그러면 이 땅에 사는 동안에 우리가 해야 될 일은 바로 영혼을 구원하여서 잘 훈련시켜서 제자 만드는 제자로 파송하는 것입니다. งั้นสิ่งที่เหลือชีวิตที่เหลือของคริสเตียนเรื่องนี้ครับ เราใช้ชีวิตที่บนโลกนี้ด้วยสิ่งที่พระเจ้าฝากมาให้ 지금 เรา 이 6가지 교리는 여러분이 지금 경험하고 있는 것입니다. เพราะฉะนั้นอยู่ในฮีบรูบทที่6ข้อที่1ถึง3นะครับนี่เป็นสิ่งที่พี่น้องคริสเตียนกำลังใช้ชีวิตไหนอยู่ใน6ข้อนี้อยู่ 여러분 죽은 행실에서 회개하고 예수를 믿음으로 구원받았습니까? พี่น้องที่อยู่ที่นี่ได้กลับใจจากการประพฤติสู่ไปนำไป 여러분 예수의 부활을 믿을 뿐만 아니라 여러분도 예수님처럼 부활할 것을 믿습니까?
แล้วก็พี่น้องที่อยู่ที่นี่ก็เชื่อว่าอย่างที่พระเยซูพื้นจากความตายมา พี่น้องทุกคนก็เชื่อไหมครับว่าคุณก็พื้นจากความตายแบบนั้นเช่นกัน 부활날에 우리가 이 몸에 있는 동안에 이 땅에 살아가면서 어떤 선한 일을 했는지 예수님 앞에서 상 받을 것을 위해서 준비하고 계십니까? เรากำลังใช้ชีวิตแบบเตรียมตัวเพื่อเราเจอพระบัลลังก์ของพระเจ้าไหมครับ 가서 무슨 상을 받겠어요? เราจะได้รับรางวัลอะไรจากพระเยซู 여러분 영혼을 구원하는 것입니다. ก็ได้รับรางวัลจากพระเยซูเพราะเรานำวิญญาณ 그들을 그리스도의 제자로 잘 훈련해서 파송하는 것입니다. แล้วก็เราสร้างแต่ละคนให้ออกจากพวกเราด้วย 우리 이 땅에서 영원히 살 수가 없습니다. เราไม่สามารถใช้ชีวิตที่นี่ได้ตลอดชีวิต 자녀를 낳아서 내 자녀가 대를 잇도록 하지 않으면 이 대는 끊어지는 것입니다. ถ้าเราไม่คลอดลูกและไม่ให้ลูกของตัวเองเป็นผู้ใหญ่เต็มที่นะครับนั้นรุ่นเรานะครับจบไว้ในที่นี่ 예, 사도들 이후로 그들이 복음을 전하고 또 그들은 죽고 또 복음을 전하고 죽고 해서 2000년 동안 복음이 전파되어서 우리에게까지 온 것입니다. ทั้ง 2,000 ปีตั้งแต่อัครทูตนะครับข่าวประเสริฐมาจนถึงในสมัยเรา เพราะว่ารุ่นแรกประกาศกับรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ประกาศกับรุ่นใหม่มาจนถึงเรา 자, 제가 이제 시간이 마무리해야 되기 때문에 ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ 히브리서 10장 말씀 한 구절 보고 마치겠습니다. เราจะอ่านฮีบรูบทที่10นะครับ 히브리서 10장 ฮีบรูบทที่10 10장 22절 마지막 ข้อที่ 그리고 23절까지 보겠습니다. 저 23절, 24절. 22ถึง24นะครับ 그래서 히브리서 10장 22절 끝에 보면은 참마음과 온전한 믿음으로 하나님께 나가자라고 되어 있습니다. ที่นี่ก็บอกว่าก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความไว้ใจเต็มที่มีใจที่รับการพระพร 우리 믿음은 ปราพรมให้ผลจากมนุษยธรรมที่ไม่ดีและมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำสะอาด 참마음과 온전한 믿음으로 하나님께 나가는 것이 무엇입니까? อันนี้คืออะไรครับ ใจจริงใจคืออะไรครับ 우리가 하나님께 어떻게 나가죠? 네. 하나님께 어떻게 나가죠? เรานะครับไปหาพระเจ้ายังไงครับ 우리 기도하면서 하나님께 말씀을 할 수 있습니다. เราสามารถก้าวไปหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน 우리가 성경을 몸으로 말미암아 하나님이 어떤 분인지 알고 그 하나님의 마음을 알 수 있습니다. เรานะครับอ่านพระคัมภีร์แล้วเราเข้าใจจิตใจของพระเจ้าด้ 그래서 วย 성령께서 우리로 하여금 말씀을 읽을 때나 기도할 때나 살아가면서 하나님을 늘 기억하며 하나님 앞에 나갈 수 있도록 도와줍니다. เพราะฉะนั้นทางข้อพระคัมภีร์นั้นและความเชื่อเรานะครับช่วยให้เราอยู่หน้าพระพักตร์ของพระ 그리고 เจ้า 함께 기도할 때나 함께 예배드릴 때 우리 하나님 앞에 나가는 거 아니겠어요? 또 เมื่อเราอธิษฐานด้วยการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน แล้วก็เข้าไปพระพักตร์ของพระเจ้าอ 자, ยู่ 하나님과 교제할 뿐만 아니라 사람과 교제하는 게 그 다음에 얼마나 중요한지 마지막으로 말하고 있습니다. ที่นี่ก็บอกว่าเราสามารถคิดทำกับพระเจ้าก็สำคัญขนาดนี้ แต่ว่าเราสามารถคิดทำซึ่งกันและกันก็สำคัญเช่นกัน 23절 읽어보세요. ข้อที่ 23 อ่านด้วยกันนะครับ 1 2 3 ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้น โดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ 예, 23절에 보니까 우리가 믿고 있는 이 소망을 흔들리지 말고 굳게 잡으라고 되어 있어요. ข้อที่ 23 บอกว่ายึดความเชื่อไว้อย่างมั่นคง 여러분이 믿음 생활 하다가 여러분 지금 실망하거나 어렵거나 시험 들거나 흔들릴 수가 있지 않습니까? เพราะว่าบางครั้งเราใช้ชีวิตที่บนโลกนี้เราก็หวั่นไหวบ้างใช่ไหมครับ 그래서 서로 흔들리지 말고 서로 우리가 이 믿음 안에 굳건히 서자는 겁니다. เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่ายึดมั่นในความเชื่อ 또 24절 แล้วก็ข้อที่ 24 นะครับ 읽어보겠습니다. อ่านด้วยกันนะครับ และขอให้เราพิจารณาดู เพื่อให้ปลูกใจกันและกัน ให้มีความรักและทำความดี 예, 우리가 이렇게 믿음을 굳건히 하고 흔들리지 말 뿐만 아니라 서로 돌아보고 사랑하고 격려하며 선행을 격려하라는 것입니다. เราควรจะยึดมั่นในความเชื่อก็จริง แต่ว่าขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลูกใจกันและกันรักซึ่งกันและกัน 자, 25절 한 마지막 읽어보겠습니다. ข้อสุดท้ายข้อที่ 25 읽어보세요. อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วเอเมน 서로 우리가
여기 우리가 여기 왜 오늘 여기 왜 모였습니까? วันนี้นะครับเรามาประชุมกันที่นี่ทำไมล่ะครับ 예, 우리가 하나님 말씀도 배우고 เพื่อเราเรียนพระคำซึ่งกันและกัน 우리가 같은 태국이지만 여기저기 멀리 조금씩 모여 있었는데 ตอนนี้คริสตจักรตามบ้านเรือนของ NCM เรานะครับอยู่คนละจังหวัดคนละหมู่บ้าน 그래서 우리는 이제 그날이 가까울수록 더욱 서로 돌아보고 사랑과 선행을 격려하기 위해서 모인 것입니다. แต่เรามาประชุมกันที่นี่เพื่ออะไร เพื่อเรื่องนี้เพื่อจะปลูกใจกันและกันให้รักและทำกันดีซึ่งกันและกันครับ 여러분 이제 각 교회들이 나와서 자기들 소개도 하고 간증도 하고 또 여러분도 식사 시간이나 자유 시간에 많은 대화를 나눌 겁니다. เดี๋ยวสำหรับพี่น้องแต่ละคนที่มาร่วมกันที่นี่ในทางค่ายมีโอกาสที่กินข้าวร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันมานมัสการร่วมกัน 서로 보고 배우고 เราเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าพวกเขารับใช้ยังไง 도전도 받고 และเราก็หนุนใจซึ่งกันและกันด้วย 서로 위로도 받고 เราก็กำลังใจซึ่งกันและกันด้วย 서로 격려도 해주고 เพื่อพวกเขานะครับ 우리가 ความรักซึ่งกันและกันได้ในที่นี่ 그날이 가까울수록 더욱 열심히 이거 하자. ยิ่งใกล้วันสุดท้ายแล้วควรจะทำอย่างนี้มากขึ้นกว่าเดิม 그날은 우리가 주님 앞에 가는 날입니다. วันนั้นคือวันไหนครับ วันที่เราไปหาพบกับพระเจ้าครับ 누구나 이 땅에 영원히 살지 못하잖아요. ไม่มีใครใช้ชีวิตที่นี่เป็นนิรันดร์ 그날이 가까울수록 이 선한 일을 열심히 하자. ถ้าวันนั้นใกล้แล้วเราควรจะประชุมซึ่งกันและกันการทำดีซึ่งกันและกันในความรัก 할렐루야. เอเมนไหมครับ 우리 이거 하려고 모였습니다. เรามาประชุมที่นี่เพื่อเรื่องนี้นะครับ 감사합니다. ครับขอบคุณมากครับ 내가 80분인 줄 알고 40분에서부터 40분까지 했는데 네네 괜찮습니다. 지금 네네. 아이고. 빵을 먹으셨어요. เขาก็กินขนมปังเหมือนเรา 음식 먹고 사셨습니다. เขาใช้ชีวิตเป็นขนมปังอย่างเรา 그 몸으로 피를 다 흘리시며 우리 죄값을 담당하셨어요. และเขาเอาร่างกายนั้นมาและถูกฆ่าด้วยนะครับ 그 예수님이 채찍에 맞으면 우리가 나무에 묻었다는 말씀을 믿습니다. แล้วก็เราก็เชื่อว่าพระเยซูรอยเคี่ยนเพื่อให้เราหายดีด้วย 우리는 영혼만 구원받는 것이 아니라 우리 몸도 구원받습니다. เราไม่ใช่ได้รับความรอดด้านวิญญาณอย่างเดียว ร่างกายก็เช่นกัน 몸도 치유받습니다. เราได้รับการรักษาโรคเพราะเรื่องนี้ด้วย 몸이 부활할 것입니다. ร่างกายของเราก็สุดท้ายนี้นะครับเราก็ผืนจากความตายด้วยเช่นกัน 그래서 우리는 그 고마운 예수님 몸이 찢겨진 것을 기념하며 십자가에서 금식한 우리 대신 고통을 짓는 걸 감사하면서 이 떡을 드는 것입니다. เพราะฉะนั้นเรานะครับจะอิบขนมปังและกินด้วยกัน เมื่อเราลึกถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ที่ถูกหักเพื่อเรานะครับ 떡이 작지만 이걸 먹고 แม้ว่า 저녁 많이 드시기 바랍니다. แม้ว่าขนมปังเล็ก แต่ว่าจะแต่ละคนก็เดี๋ยวกินข้าวต่อนะครับ 예수님 하실 때 이 떡이라는 것이 바로 빵이었어요. เอ่อ 예수님은 빵을 드셨기 때문에 ในสมัยของพระเยซูเป็นขนมปังนะครับ 우리 말하면 밥까지 한 거죠. ถ้าเปรียบเทียบกับคนเอเชียนะครับบอกได้ว่าข้าวสวย 이제 하기 편하게 이렇게 한 겁니다. แต่ว่าเพื่อเรามีจำนวนคนเยอะมันแจกขนมปังยากก็เลยเราทำเป็นขนมนะครับ 그래서 예수님의 몸을 상징하는 것입니다. แต่นี่เป็นสัญลักษณ์ของร่างกายของพระเยซู 우리 모든 민자를 함께 이 예수님의 몸에 참여하도록 하겠습니다. ผู้เชื่อพระเยซูเราจะเข้าพิธีมหาสนิกันนะครับ 떡을 주겠습니다. เราจะอีกขนมปังนะครับ กินเลยนะครับพันเทจุก 예수님께서 식사 후에 이렇게 떡을 나눠주신 다음에 이렇게 한 다음에 이제 자기가 바로 그날 저녁에 십자가에 못 박히게 됐지 않습니까? 그래서 이제 หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่พระเยซูคริสต์ทรยศที่บนไม้กางเขน 마지막 저녁에 이제 식사가 끝난 다음에 잔을 나눠주셨습니다. 포도주잔을. พระองค์ก็แจกแก้วนำเอาเงิน 그리고 이러면서 이 빨간 포도주를 보면서 이 잔은 너희를 위해 내가 흘릴 피다라고 말씀하셨습니다. แล้วก็พระองค์ก็บอกว่านี่เป็นพระโลหิตของพระเยซูเพื่อมนุษย์ 그날 밤에 잡혀가시고 그 다음 날 금요일 날 오후에 이제 십자가에 못 박혀 피를 흘리시고 죽으셨습니다. แล้วก็จากวันนั้นไป พระองค์ก็เอาเลือดไหลออกหมดจากร่างกายของตัวเองและเสียชีวิต 우리를 죄를 위하여 대신 십자가에서 피 흘림이 없은즉 죄 사함이 없느니라 죄값을 지불하신 것입니다. ถ้าไม่มีค่า
ไม่มีใจฆ่าปั๊มนะครับ ไม่มีการลมล้างบาปด้วย 그래서 우리는 예수님께서 우리 죄를 위하여 피 흘려 주신 것을 감사하며 이 잔을 듭니다. จึงเราก็อีบถ้วย 이것은 너희를 위하는 나의 피라고 말씀하셨습니다. และพระองค์ก็บอกว่านี่เป็นพระโลหิตของตัวเองที่เพื่อชำระบาปให้พี่น้องทุกท่าน นี่เป็น 언약의 피라고 그랬습니다. นี่เป็นพระโลหิตตามพันธสัญญา 나를 위해 죽으시고 나를 위하여 피 흘리신 예수를 믿음으로 구원받으라고 하는 약속의 언약을 믿는 것입니다. เรานะครับเชื่อพันธสัญญาใหม่ ที่ให้เราได้รับความรอบพันทางพระเยซูคริสต์โดยความเชื่อนะครับ 다 같이 잘 드리겠습니다. เราจะกินด้วยกันนะครับอ๋อเดี๋ยวๆ알겠습니다เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ขอบคุณพระเยซูคริสต์นะครับ ที่ให้วันนี้เรามาร่วมกันในที่นี่ และขอบคุณ ทั้งพระโลหิตของพระเยซู และร่างกายของพระเยซูที่ถูกหัก เพื่อเราได้เป็นคนใหม่ในพระเยซูคริสต์นะครับ ตั้งแต่เรามาประชุม สามัคคีธรรมซึ่งกันและกันหนุนใจซึ่งกันและกันรักซึ่งกันและกัน เพราะว่าเวลาของมันมาใกล้แล้ว เราเชื่อมั่นใจว่าพระองค์มาใกล้แล้ว จึงเรามาร่วมกันที่นี่ เพื่อหนุนใจพี่น้องแต่ละที่ เพื่อพวกเขาก็ออกไปประกาศ และสร้างสาวกของพระเยซูคริสต์จนถึงพระองค์จะเสด็จมา พระองค์เจ้าค่ะเราไม่เคยลืมเลยว่าพระองค์จะกลับมาใหม่ เราไม่เคยลืมแล้วว่า พระองค์จะกลับมาใหม่ จึงเราจะปลูกตัวกัน และเราก็รับพระพรเต็มที่หนุนใจกันเต็มที่หลักซึ่งกันและกันเต็มที่ในที่นี่นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เตรียมวันนี้ไว้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน